Well, good morning. So today I'm taking a day off plus the long holiday, and we're gonna go check out the Taiwanese dumpling. What's the fuss about it, right? So มื้อนี้เนาะสิพาทานผู้ชมไปเบิ่งว่าเป็นหยังคนคือเฮ้อกันแท้ว่าไปกินนั่นน่ะกระเป๋าน้อยของไต้หวันเนาะสิไปซิมเบิ่งว่าสิแซ่บแท้บ่เนาะเราไปนํกันก่อนอื่นก่อนสิไปเนาะขอบใจหลายๆที่ทานผู้ที่ subscribe แล้วเนาะถ้าผู้ที่บ่ได้ subscribe เท่ากับกรุณากด subscribe ให้ได้เด้อ I want to thank our subscriber to stay with us and then the one that have not subscribed yet please do hit the subscribe button for us let's go and we'll see how it go Okay, let's go มาแวะล้างรถก่อนเพราะรถเปื้อนหลายป้าถ้าฝนตกใส่ว่าจะลายเขาหลาย so I'm stopping by to get a car wash before we head to eat so let's go see alright this is going to be very exciting บนล้างรถอยู่อเมริกาอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ Welcome to our car wash. Please select to wash by touching the corresponding button on the screen. Please enter your code by touching the corresponding buttons. Please. Thank you. Please pull forward slowly into the wash. There we goไก่น้อยนึง ไก่นิดนึงกับบ่ได้เด้ Okayแซ่บมาแล้ว Here comes the sun ตกใจมืดมัด คือว่ามันไล่ไปไล่มา ตอนทำเบียดพุ่นบุญลึงเนาะโอ้ยพุ่นเหยียบภาพด้วยพุ่นนั่นนะทานนี่ละสิมากินนะโอ้จอดรถยากคนขลายอยู่ตรงว่ามีคนลายอยู่ได้นี่นะครับเป็นอย่างรอค่ะพอก็จะบอกว่าประมาณ40 นาที50 โมงเลยโอเคเนาะคือสิแซ่บอยู่ There's a lot of people waiting over there so we can take a walk around the mall ไปหาเลาะดูว่าอย่างนี้มันมีตลาดมันมีบ่อนขายเครื่องพร้อมเนาะมีบนนั่ง มีบอลให้นั่งอีกมีผู้สาว มีศิลปะเอากาแฟกันโอเคอันนี้มันผ่านคุณยิ่งเลยเนี่ยคุณยิ่งได้มาเนี่ยคือสิมันขึ้นสวรรค์ก็จะเห็นอาหารเขาไหม ซื้อกระเป๋า This is a woman's dream store โอเค ตื่นเต้นแล้วคนจะเห็นสื่อมันจะสื่อฮะเดี๋ยวไปเอากระเป๋างามอยู่ที่นี่เลยงามแท้ เสียแต่อย่างเดียวมันจอดรถอยู่ยากจอดรถก่อนให้เจ้าให้ย่างเอาดิจะบ่อยจับทอด เจ้าบ่ให้จับพอมาตากแต่มันทอดก็จะบ่อยจับเอาเงินให้เจ้าเงินค่าห้องเพลงมวนบ่ให้ทิปเนาะก็จะให้กำลังใจแม่นแหละ ก่อนผมก็จะห้องเพลงฟังเพลงก็จะห้องกัน เ
ย่างจะมีไล่เด้จะได้ไอ้ ละครเล่นบรรยากาศดีเนาะมากันฟังเพลงอย่างนั้นอยู่ผมมวนดีกว่ามาเที่ยวมวนว่ะ ม่วนเด้ นะ จะร้องเพลงม่วน เพลงก็มวนเนาะ บรรยากาศดี Well, it's good to be out. So we got a lot of music out here while we wait for our table. It's not a one night stand, baby. So let the music take your mind. Just releasing you will find. ผมเลิศอ่ะมีน้ำตกอยู่ข้างหลังนะ We sitting right by the waterfall. Yeah. งานแล้ว It's nice and relaxing. ดีใจมากได้มาเที่ยว ดีใจงามแล้วก็สะอาดแล้วก็อาหารกาแฟ ยังบ่ฮู้เถอะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บยังบ่ได้ฮอด ไม่ได้กินแล้ว Well, I heard it should be really good. So we will see. So we still have a few more minutes to wait. They haven't texted us yet. I wanna take you home, 'cause I wanna give you undercover lover, and no one else can discover your undercover lover tonight. เป็นยังไง เครื่องอยู่ And no one else ถ้าเขาย่างกลับไปยังไงเขาจะเอิ้น เขาจะแท็กมาบอกแล้วว่าใกล้สิฮอดเฟียนเฮาแล้วเนาะ So it almost our turn. So they text and they let us know already. So we're on the way back to the restaurant now. เป็นอะไรดีใจว่าสิได้กิน ดีใจอ๋อสิได้กินมันห้าเกือบสมงเนาะแต่ก็โอเค ปลาโตแล้วน้ำจูสบ่คือของง่ายแท้นะ อันนี้ก็จูสเปลี่ยน อันนี้น้ำมะนาวไม่ใช่ก็แพทเซิลฟูดเนาะมักนอตว่ะ อันนี้เป็นน้ำจูสของผู้ใหญ่นะ So this is a adult juice. It's called Blue Moon. เดือนสีฟ้าเนาะ So มีมะเขือส่วนหนึงมันหอมอันนี้เป็นเบียร์ ซีคือกัน แต่อันนี้บ่แม่นอันนี้เป็นน้ำมันมักนอตนี่เจ็ดสิบหนึ่ง จ้าจังหน่อยมาสิเบิ่งอาหารนะเขามาฮอดเราใช้เบิ่งมามีสกินแซ่บอยู่บ่ มาแล้ว อันนี้กระเป๋าหน่อยตรงนี้อันนี้ก็จะดังอันนี้นะนี่ This is the famous dish. This is what they're known for. Okay? It's called a lot of dumpling. So, and it's a soupy dumpling. ผสมมาน้ำจิ้มอันนี้เนาะ This is dipping sauce. Nothing much. You got ginger, vinegar, and soy sauce. เป็นอันนาไม่ใช่ก็ไอซื้อดังของฮันนี่ก็เสีย จะของแซ่บของทานเนี่ยชื่อเลย ไอซิมเด้ โอ้มหาลัยนี่นะงามขนาดเนาะว้าว so good and look at the so it's only first two there's one more coming two more coming we have a juice here let me see supposed to have a juice inside see wow it is good so what the people are flock to here so แซ่บหลายเข้มข้นในพอดีรสชาติพอดีคำก็พอดีเลยไอซิมอันนี้ไหมมี อันนี้เนาะมีก็เดียวนี่เลยเอาซีมาเลยละครับ ว้าวปั๊มมันใหญ่โอเค One minced pork noodle. Yep thank you Let's give this one a good stir, okay? okay แล้ว
เจ้ามาเสิร์ฟอีกละ นี่มันคือบนตัวนี้ อันนี้มันยังไง อันนี้ครัวมีแล้วก็ข้าวกับข้าวซอยนี่แหละ โอ้ นะครัวมีก็จะตัวเขาแต่คนดีๆเสียบังน้ำมันก็มันเลยโอ้แซ่บดีคิดว่ามันสิเผ็ดแต่บ่เผ็ดก็คือแซ่บโอ้น้ำมันนัวดี กินได้อยู่แหละเนาะ ได้บางนี่ อย่า บางซีมันเนาะ มาต้นใหญ่ได้ โอ้ ใช่ไหม เปื่อยดีก็เปื่อยครับอย่างขวานนั่นนะมันนี่ อาสิปรุงก่อนนะ โอเค อันนี้เนาะใส่ไปทีแล้วคนอันดี โอ้นี่เส้นน้อยเนาะ ๆแล้วเส้นหน่อยเอาไปดูลองดู ตัวนี้ลองเบิ่งตัวเส้นใหญ่อันนั้นคล้ายๆคือข้าวซอยแห้ง แม่น แต่ว่าเส้นมันเป็นเส้นยักษ์เหนียวก่อน It's like spaghetti โอ้ยา อ่ะ สีปลาก้อน ใส่เลยยาวเลยรสชาติคือแบบเป็นตัวห้าเลยรสชาติโยกไปทั้งจางนิดนึงแต่วันมีรสชาติมันก็เน่า ว่ะ แต่ก็ขาดแบบข้าวซอย เลยจะได้ทำการนำซีอิ๊วยังใส่ แล้ว อีก ก็ ก็ได้ บะจางตะมักพอดีเลยเนี่ยสปอยส์พอดี โอเค ตัวนี้เนาะมีน้ำอยู่ในนี่แซ่บมีน้ำอยู่ในเนาะมีน้ำกับหมูนี่เนาะจำน้ำในนี้สิครับมาเราไปกินน้ำกัน มาอีก2อย่าง 3 อย่างแล้วก็ 3อย่างเนาะอย่างอีกอัน ก็มีตรงนี้แล้วก็เกี่ยว ไอสีเลยเข็ดแซ่บได้ อันนี้เห็ดหูไหม้ที่เรามีนี่เนาะวูดเชียร์มัชรูมโอ้แซ่บ เพราะเส้นน้ำมันงาเนี่ย cinnamon roll. It's really good. กับข้าวต้มอิ่มละว่า อิ่มแล้วอย่างอีกอยู่ในอาหารยังบ่หมดเชื่อได้ สั่งงานครัวมี ก็มี ใส่กุ้งมาอี โอ้ ก ยอันนี้สบายเอาแต่สีมัน ก็มีเนาะ มีสดแดงมันจะเห็ดสดมันจะได้ แซ่บอยู่ แซ่บเนาะหอมปะ หอมครับหอมหมอกไปจนไฟมันแห้ง อย่า แซ่บ กินทางเที่ยว ไปอีกจากออเดอร์ ปานนะอิ่มลายสั่งมาหลายพวก but it's good overall it's really good เนาะthank you for sticking with us today and don't forget to hit that subscribe button for us okay see you next clip thank you bye bye